ในแผนที่ไปดูอะไรตรงไหนเนี่ยอันนี้คือสัตว์อะไรแอฟริกาทำไมห้ามเข้าล่ะ ว่ารถกอล์ฟห้ามเข้าคือจอดได้ข้างนอก ต้องจอดตรงไหนอ่ะ ก็ข้างหน้านี้ได้หรือเปล่าเข้าได้เฉพาะเจ้าหน้าที่และรถบริการเท่านั้นอ๋อเข้าไม่ได้ ต้องไปจอดด้านโน้นอ่ะ จ้ะวันนี้พ่อกับแม่พามาวินมาเที่ยว สวนสัตว์เชียงใหม่พี่วินบอกมือหน่อยพี่วินบอกมือจุดแรกที่เราจะจอดน่าจะเป็นอะไรนะยีราฟหรือเปล่าอยู่ไหนเอ่ย นู่นเดินเล่นอยู่ เดี๋ยวเราลงไปดูยีราฟกัน เดี๋ยวเดิน รับอยู่ไกลอ่ะให้อาหารก็ไม่มีอาหาร เราเจอยีราฟแล้ว นู่นไปแล้วเนี่ยดูยีราฟลูก ยีราฟ ดูน้ำแข็งมือมาก มาวินยีราฟอยู่ไหนลูกชี้หน่อยยีราฟอยู่ไหนคะยีราฟอยู่ไหนอยู่ไหนไหนชี้ให้แม่ดูหน่อยแม่ไม่เห็นเลยอยู่ไหนคะยีราฟป้าถามมาวินเนาะยีราฟอยู่ไหนโอ้อีพ่อสิอีพ่อสิพี่วินหัวเราะรู้สึกว่าไปดูสิงโตทางโน้นใช่ไหม ใช่ใช่งั้นเดี๋ยวเราแวะดูสิงโตกันก่อน สิงโตกับเสือ ในนี้อะไร